ตัวนี้เอาตัวนี้ไดโนเสาร์เทอโรซอร์ที่อยากได้เป็นของเล่นนายนี่เขาบอกว่าเทอโรซอร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะมีปีกบินได้งั้นเป็นนกเหรอเป็นบรรพบุรุษนกหรือเปล่าไม่ใช่นกจ้าเขาเป็นญาติห่างๆของไดโนเสาร์นะนี่ไงของเล่นใหม่ถูกใจเปล่าเฮ้ขอบคุณครับแต่ว่าดูยังไงมันก็เป็นนกชัดๆนะจี้งั้นมาฟังไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะสวัสดีค่ะวันนี้ป้าปิ๋วชวนทำเทอโรซอร์ทำง่ายๆจากกระดาษค่ะมุม A พับไปหาจุด B จัดให้ขอบกระดาษตรงกันเป๊ะเลยนะคะเสร็จแล้วรีดให้เรียบเสร็จแล้วพับจุด C ขึ้นไปหาจุด D ค่ะได้สามเหลี่ยมด้านล่างแล้วเนาะจุด E กับจุด F ค่ะพับลงมาให้ชนกับฐานสามเหลี่ยมค่ะให้ขอบชนกันพอดีนะคะจากนั้นด้าน G ลงมาหา H ตามแนวฐานสามเหลี่ยมค่ะมุม I กับมุม J ค่ะชนกันรีดให้เป็นรอยตรงกลางของสามเหลี่ยมนะคะเปิดกลับออกมาเห็นรอยพับด้านซ้ายมาตรงรอยเลยค่ะรีดให้เรียบแล้วพับต่อไปอีกทบหนึ่งเสร็จแล้วฝั่งขวาค่ะพับมาฝั่งซ้ายพับมาแล้วรีดให้เรียบแล้วเฉพาะปลายด้านบนนะคะพับลงค่ะสอดเข้าช่องค่ะสอดแล้วรีดให้เรียบเลยนะคะทีนี้พลิกมาดูซิมีช่องเปิดสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้สอดนิ้วเข้าไปค่ะแท้จริงแล้วทนทำกรงเล็บปีศาจมาจัดการเกโกกะยอดนินจาเหรอเนี่ยไม่ใช่ทำหัวเทอโรซอร์ค่ะแล้วยังมีหงอนที่หัวกับปีกนะตัดตามแบบได้เลยนะคะแล้วจะเอาสีจืดๆแบบนี้เหรอจริงๆแล้วเขาสีอะไรนะเราไม่เคยเห็นเนาะเกิดไม่ทันแต่นักวิทยาศาสตร์ศึกษาไดโนเสาร์จากซากดึกดำบรรพ์เลยไม่มีใครทราบว่าไดโนเสาร์มีสีอะไรส่วนเทอโรซอร์นั้นมีขนอ่อนปกคลุมตัวเหมือนข้างคาวดังนั้นเราอยากได้เทอโรซอร์สีอะไรก็ทำได้เต็มที่ตามใจค่ะงั้นป้าปิ๋วขอใช้เปลือกข้าวโพดมาทำให้เกิดลวดลายคล้ายขนอ่อนที่ว่านะคะเทอโรซอร์คือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้บางชนิดมีขนาดไม่โตไปกว่านกนางแอ่นบางชนิดก็มีขนาดมหึมาค่ะสัตว์ในกลุ่มนี้ที่พวกเราคุ้นชื่อก็น่าจะเป็นเทเรโนดอนกับเทโรแดคทิลเอาล่ะค่ะเลอะเทอะขนาดนี้ขออีกสีหนึ่งค่ะแต่ควรจะมีลวดลายอะไรแปลกๆหน่อยนะแก๊กโคกะฉันเลือกนายพี่เอิร์ธไปโรงเรียนละขอยืมตุ๊กตามาใช้หน่อยนะรอยเท้ากบนินจาก็ไม่เลวเลยนะคะต่อที่เทอโรซอร์อีกนิดนึงนะคะที่บอกว่าเขาไม่ใช่ไดโนเสาร์นะก็เป็นเพราะว่าเขา 1. บินได้ 2. แขนคู่หน้าของเขาเหยียดยาวไปด้านข้างค่ะแล้วก็นับว่าเป็นญาติห่างๆกับไดโนเสาร์นะคะเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันแล้วก็สูญพันธุ์ไปในช่วงเวลาเดียวกันด้วยค่ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะแกเขากะคุงไม่พอใจค่ะต้องการอีกหนึ่งสีเขียวสดค่ะโฟมตะข่ายมาเลยค่ะในเมื่อเราไม่ทราบว่าเขามีสีอะไรดังนั้นใช้จินตนาการให้เต็มที่ค่ะขอบคุณอีกครั้งนะแกโคกะคุงพวกเราอย่าบอกพี่เอิร์ธนะจี้จะฟ้องพี่เอิร์ธเอามาต่อที่ปีกค่ะตัดตามแบบเนาะได้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดกาวค่ะส่วนงอนก็เหมือนกันจะสอดเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็มีติดกาวนิดนึงเนี่ยเหลือกระดาษพอดีก็พับได้ตามแบบค่ะตรงรอยพับนี้นะคะเพื่อเอาทำไว้เพื่อสอดค่ะทดลองสอดดูก่อนนะคะแล้วพอได้ที่แล้วเราจะติดกาวค่ะใช้เทปกาว2หน้าค่ะส่วนขาป้าปิ๋ววาดใหม่แล้วก็ใช้กาวติดนะคะเพราะตัวแบบที่วาดมานี่เขาเล็กไปค่ะก็เลยวาดใหม่ค่ะทีนี้ติดปีกเนี่ยนะคะใช้เทปกาว2หน้าค่ะติดเทปกาวที่หัวก่อนแล้วค่อยเอาปีกมาวางให้สันทบตรงแนวนะคะตรงแนวกลางระหว่างขาคู่หน้านะคะได้บากเป็นช่องสามเหลี่ยมไว้นะคะเขาจะได้ไม่งอเวลาเคลื่อนไหวค่ะทีนี้ติดตาก็เสร็จแล้วค่ะใครไม่มีตาแบบนี้ก็วาดเอาก็ได้เนาะสอดนิ้วดูเนี่ยขยับได้เพราะเราใช้กระดาษที่ค่อนข้างบางค่ะขอยืมลูกพี่เก๊กเขากะอีกครั้งนะคะพี่กลับมาจากโรงเรียนแล้วโอดินแห่งวาโลแรนต์จะสู้เทอโรซอร์ได้เหรอแล้วจี้ล่ะสู้เทอโรซอร์ได้หรือเปล่าจ๊ะน้องจี้เทอโรซอร์ตัวนี้ร้าย
ร้กาจจริงๆเลยค่ะ ขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะ จากกันตรงนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวขอบคุณทุกคนค่ะ